Project Wildfire ปฏิบัติการไฟลามทุ่ง ICE จับกุมสมาชิกแก๊ง976 คนและเครือข่ายผู้ร่วมงานในระหว่างปฏิบัติการสมาชิกแก๊งเกือบ 1,000 คนและเครือข่ายผู้ร่วมงานจาก239แก๊งถูกจับกุมใน282เมืองทั่วสหรัฐอเมริกาในระหว่างปฏิบัติการ Project Wildfire การดำเนินการ6สัปดาห์ที่นำโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของสหรัฐ ICE และหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิภารกิจนี้มุ่งเป้าไปที่อาชญากรข้ามชาติและกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเป็นปฏิบัติการที่นำโดย National Gang Unit ของหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิและดำเนินการตั้งแต่23กุมภาพันธ์ถึง31มีนาคม2015เจ้าหน้าที่พิเศษทำงานร่วมกับพันธมิตรผู้บังคับใช้กฎหมายของรัฐท้องถิ่นและรัฐบาลกลาง215แห่งซึ่งรวมถึงหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและการเนรเทศ Enforcement and Removal Operations ของหน่วยงาน ICE เพื่อจับกุมตัวบุคคลจากแก๊งต่างๆซาร่า ซาลดาญาผู้อำนวยการ ICE กล่าวว่ากลุ่มอาชญากรก่อความรุนแรงและสร้างความหวาดกลัวต่อชุมชนของเราหากปราศจากความสนใจจากการบังคับใช้กฎหมายกลุ่มเหล่านี้ก็สามารถแพร่กระจายได้เหมือนมะเร็งนั่นเป็นเหตุผลที่ ICE ทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั่วประเทศเพื่อขจัดกิจกรรมของเหล่าแก๊งไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ใดการดำเนินการนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Operation Community Shield ของหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิซึ่งเป็นโครงการระดับสากลโดยร่วมมือกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางระดับรัฐและระดับท้องถิ่นเพื่อต่อสู้กับการเติบโตและการแพร่กระจายของอาชญากรบนท้องถนนอาชญากรในเรือนจำและแก๊งมอเตอร์ไซค์นอกกฎหมายในสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศด้วยกองกำลังเฉพาะกิจ Operation Community Shield ในประเทศและต่างประเทศโดยใช้ประโยชน์จากการมีอยู่ของหน่วยงานสืบสวนของสหรัฐทั่วโลกและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและพลเรือนที่กว้างขวางเพื่อบรรเทาภัยคุกคามโดยเครือข่ายทั่วโลกเหล่านี้มีหน้าที่ติดตามและยึดเงินสดอาวุธและการดำเนินการที่ผิดกฎหมายอื่นๆบุคคลส่วนใหญ่ที่ถูกจับกุมระหว่างโปรเจกต์ Wildfire เป็นพลเมืองสหรัฐและชาวต่างชาติ199คนในอเมริกาใต้และอเมริกากลางเอเชียแอฟริกายุโรปและแคริบเบียนบุคคลที่ถูกจับกุม976คนเป็นสมาชิกแก๊งและเครือข่ายผู้ร่วมงานเจ้าหน้าที่ยังได้จับกุมหรือให้ความช่วยเหลือในการจับกุมบุคคลอื่นอีก231รายในความผิดทางอาญาของรัฐบาลกลางหรือในระดับรัฐและการละเมิดการตรวจคนเข้าเมืองรวมเป็นการจับกุม 1,207 รายจากจำนวนผู้ถูกจับกุมทั้งหมด 1,207 รายเป็นชาย 1,057 รายและหญิง150รายจากสมาชิกแก๊ง976คนหรือเครือข่ายผู้ร่วมงานที่ถูกจับกุม913รายถูกตั้งข้อหากระทำความผิดทางอาญาและ63รายถูกจับกุมในข้อหาละเมิดการเข้าเมือง650รายมีประวัติอาชญากรรมรุนแรงรวมถึง19คนที่มีหมายจับในข้อหาฆาตกรรม15คนในข้อหาข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศและ199คนเป็นชาวต่างชาติโดย151คนเป็นสมาชิกแก๊งและเครือข่ายผู้ร่วมงานผู้ถูกจับกุมส่วนใหญ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซูเรโญสนอร์เตโญสบลัดส์คริปส์แก๊งในโปโตริโกและแก๊งในเรือนจำอีกหลายแห่งการบังคับใช้กฎหมายเกิดขึ้นทั่วประเทศโดยมีการดำเนินงานมากที่สุดในพื้นที่ซานฮวนเดลลัสเอลปาโซลอสแองเจลิส
และดีทรอยต์การดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในระหว่างโปรเจกต์ Wildfire ประกอบไปด้วยในโปรโตริโกและฟลอริดาตอนกลางสมาชิกขององค์กรอาชญากรรมซอเรล่าจำนวน 46 คนถูกจับกุมในข้อหาต่างๆในการผลิตและจำหน่ายยาเสพติดการฟอกเงินและกิจกรรมทางอาชญากรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องในเมืองลาบ็อกซ์รัฐเท็กซัสเจ้าหน้าที่พิเศษของหน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิและเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจได้จับกลุ่มสมาชิกแก๊งที่เป็นที่รู้จักหรือต้องสงสัย122 คนและเครือข่ายผู้ร่วมงานจาก Bloods Crips Rolling 60s Mexican Mafia Sureños West Texas Raza Udina Aryan Brotherhood White Aryan Resistance West Side Gangster Disciples Peckerwood Texas Syndicate และ West Texas Tango ในพื้นที่ดีทรอยต์เจ้าหน้าที่จับกลุ่มสมาชิกแก๊ง 89 คนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งต่างๆ เช่น Latin Cult Folk Nation Sureños และแก๊ง Atherton Terrace ในพื้นที่ชิคาโกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มสมาชิกแก๊ง 30 คนและกลุ่มเครือข่ายที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับซูเรโญ 13 Latin Kings La Raza Conservative Vice Lord Gangster Disciples Four Corner Hustlers Minex Latin Disciples และ Vice Lordใน Imperial Valley ของแคลิฟอร์เนียเจ้าหน้าที่จับกลุ่มบุคคล 28 คนรวมถึงสมาชิกแก๊งที่มีในบันทึกเอกสาร 10 คนซึ่งเป็นสมาชิกของแก๊งโบร North Side Central West Side Central South Side Central และ Pilgrim Street นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังยึดอาวุธปืน 82 รายการยาบ้า 5.2 กิโลกรัมกัญชา 7.8 กิโลกรัมโคเคน 5.6 กิโลกรัมเฮโรอีน 1.5 กิโลกรัมเงินสด 379,399 ดอลลาร์สินค้าลอกเลียนแบบมูลค่า 547,534 ดอลลาร์และยานพาหนะอีก 5 คันนับตั้งแต่การก่อตั้ง Operation Community Shield ในเดือนกุมภาพันธ์ 2005 เจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มสมาชิกแก๊งข้างถนนมากกว่า 36,000 รายและผู้ร่วมงานที่เชื่อมโยงกับแก๊งต่างๆมากกว่า 2,600 รายอย่างน้อย46%ของผู้ที่ถูกจับกุมมีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงผู้ที่ถูกจับกุมมากกว่า490 คนเป็นหัวหน้าแก๊งและมากกว่า 4,700 คนเป็นสมาชิกแก๊ง MS-13 หรือเครือข่ายผู้ร่วมงานรวมปฏิบัติการที่ผ่านมาทั้งหมดนี้หน่วยสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิได้ยึดอาวุธปืนมากกว่า 6,600 รายการทั่วประเทศหน่วยงาน National Gang Unit ดูแลพอร์ตโฟลิโอกลุ่มแก๊งข้ามชาติที่มีอิทธิพลกว้างขวางและช่วยให้ตัวแทนพิเศษนำข้อมูลมาต่อกรกับองค์กรอาชญากรรมเหล่านี้ผ่านกลยุทธ์การแบ่งปันข่าวกรองและการพัฒนาการบังคับใช้กฎหมายที่มีรูปแบบที่ชัดเจนเป็นมาตรฐานเดียวกัน
Thanks, man. Amazing. Be cutting me some slack, Appreciate that, man. I hear you. What's up, Dry? Welcome. What's happening, brother? I was just telling them, whoever gets the rear, I seen you give yours to Yeah, I just just did, make yeah. sure whoever has the rear has the radio. All right. Except when I can communicate on this. Okay. NASDAQ 2.